สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับณอวมมงคลโอรังสีในรายการณอวมชวนคุยวันนี้ครับมาชวนคิดสกิดสักนิดหนึ่งนะฮะในใจเนี่ยก็คิดว่าหัวเข็มเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณถ้าจะพูดกันตรงๆนะครับถ้าเราลองเข้าไปดูเนี่ยก็จะพบว่ามันเป็นสัญญาณที่บวกลบนะทั้งซ้ายทั้งขวาที่เป็นสมบูรณ์เลยนะครับซึ่งถ้าเรามาเทียบกับวงจรที่เป็นบาลานซ์เนี่ยมันก็ขาดแค่กราวนะก็เหมือนกับว่าหัวเข็มเนี่ยมันเป็นบาลานซ์กาวลอยแต่ทำไมล่ะครับไม่เห็นมีบริษัทไหนที่ฮิตเอามาทำเป็นออกแบบวงจรขยายสัญญาณหัวเข็มที่มันเป็นบาลานซ์กันนักนะครับมีน้อยมากน้อยซะยิ่งกว่าน้อยซะอีกทำไมล่ะครับมันถึงไม่อยากจะทำกันให้มันเป็นบาลานซ์นั่นนี่มันน่าจะส่งผลดีต่อสัญญาณเสียงโดยเฉพาะหัวเข็มที่เป็น MC นะครับทำให้เราได้ศักยภาพในด้านเสียงเนี่ยดีขึ้นนะฮะ เป็นไปได้ไหมครับว่าเพราะความเป็นฟูลิบาลานซ์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นในส่วนของปรีแอมหรือในส่วนของpower amp การเป็นบาลานซ์เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมีวงจรที่ขยายสัญญาณเฟสบวกขยายสัญญาณเฟสลบของซีกซ้ายแล้วก็สัญญาณเฟสบวกสัญญาณเฟสลบของซีกขวาก็เลยทำให้การออกแบบแอมป์นะฮะที่เป็นบาลานซ์เนี่ยที่เป็นฟูลลี่บาลานซ์เนี่ยต้องมีถึง4ชุดแทนที่จะเป็นแค่2ชุดซ้ายกับขวาคือขยายสัญญาณซีกบวกนะฮะแล้วก็ลงกราวมันก็เลยทำให้ต้นทุนเนี่ยมันแพงมากนะฮะแพงมากไม่ใช่แพงแค่2เท่านะฮะแพงกว่านั้นเยอะทีเดียวเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆมันต้อง selected กันนะครับมันก็เลยทำให้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้าโฟโนที่เป็นบาลานซ์เนี่ยถึงไม่ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับถึงเป็นแค่ทำออกมากันแค่ RCA นะครับหรือว่ามันมีประเด็นอย่างอื่นที่มันผมไม่รู้นะฮะเพราะผมไม่ใช่เทคนิคอลผมไม่ใช่จบมาทางด้านของเทคนิคนะฮะเป็นแค่นักฟังเป็นแค่คนชอบฟังเป็นแค่นักเขียนที่ค้นคว้าเรื่องราวโน้นเรื่องราวนี้แต่ว่าโดยถึงทางเทคนิคเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงลึกนะครับก็ถ้าท่านใดคุยหรือทราบประเด็นนี้นะฮะเอามาพูดคุยเล่าสู่กันฟังก็น่าจะดีนะครับคือเหมือนกับเราเล่าสู่กันฟังผมเองก็ไม่ได้แตกฉานไปซะทุกเรื่องนะครับบางเรื่องก็ไม่รู้นะฮะบางเรื่องก็รู้ก็เอามาคุยกันบางเรื่องไม่รู้ก็ขอสอบถามกันแล้วกันก็เอาเป็นว่าถ้าท่านมีความคิดหรือว่าพอทราบเหตุผลก็มาเล่าสู่กันฟังสู่กันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ